ถ้าฉันได้รู้ก่อนคงไม่ต้องนอนร้องไห้ที่เคยฟูมไฟหยุดแตกสลายสักทีแต่ช้าเกินที่จะกล่าวเธอจบเรื่องราวที่มีและจากไปจากฉันคนที่รักและดูแลที่อย่างดีโทษตัวเองทุกวันแต่พอรู้ความจริงก็ไม่อาจชุดรั้งจะไม่ขอให้อยู่หากเพียงรู้ว่าเธอจากไปเพื่อพบเจอกับเขาจะไม่ขอให้บอกว่ายังรักคนเก่าแค่ได้เห็นก็เข้าใจไม่อยากถามจะไม่ลามปามกลับไปพยายามกับเขาก่อน สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเอฟเฟกต์ที่เป็นผู้ช่วยทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้สนุกขึ้นนะครับวันนี้ขอแนะนำครับกับ Audota AVE 100ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Vocal Multi Effects นะครับเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ร้องมากมายหลายตัวให้เราใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องที่ไปทำการแสดงที่ตามร้านต่างๆหรือว่าเวทีต่างๆเนี่ยการที่มีเอฟเฟกต์ร้องเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเติมสีสันกับการทำงานของเรานะรวมถึงใครที่เป็นสาย TikTok นะครับอยากจะทำคอนเทนต์ตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่รองรับกับชาว TikTok เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดมีอะไรเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเอฟเฟกต์ร้องตัวนี้กันครับซึ่งดีไซน์ตัวเครื่องนะครับมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะกระทัดรัดไม่ว่าคุณจะตั้งอยู่บนโต๊ะคอมก็ไม่เกะกะหรือว่าใครแบบเป็นสายเพอร์ฟอร์มเนาะเอาไปเล่นสดตัวนี้ก็มีขนาดเล็กมากและน้ำหนักเบาอีกด้วยจากที่ทุกคนได้เห็นเนาะว่าผมตั้งแบบนี้ตัวเครื่องด้านหลังสามารถที่จะต่อเข้ากับเมาส์ขาไม้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเกลียวเดียวกันเลยนะครับสามารถที่จะติดตั้งแบบนี้ได้เลยในส่วนของช่องต่อต่างๆนะครับตัว Input เนี่ยเขาก็จะให้มาถึง2ช่องนะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็น XLR Input เนาะอีกอันนึงก็จะเป็น Aux In Input นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับการต่อ MP3 ไม่ว่าจากคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของใครยังมี 3.5 อยู่นะครับก็ต่อเปิดเพลงได้เลยครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์อาจจะเป็นสายสตรีมเมอร์เนาะตั้งไมค์อยู่ที่บ้านเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ต้องการไฟ 48 โวลต์ตัวนี้นะครับมีสวิตช์ออนไฟ 48 โวลต์สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์อีกด้วยครับในส่วนของ Output นะครับผมขอเหมารวมเป็น3ช่องด้วยกันนะครับเขาก็จะมีตัว Output ที่เป็น L กับ R นะครับอันนี้เป็นสายสัญญาณแบบ TS ก็คืออันบาลานซ์นะครับสามารถต่อไปสู่ตัวมิกเซอร์อะไรได้เลยนะครับหรือว่า Audio Interface ก็ได้เช่นกันนะในส่วนอันที่2เนี่ยก็คือ Headphone Output นะครับสำหรับใครที่อยากจะซ้อมหรือว่าอยากจะไม่ให้ตัวเสียงคาราโอเกะของเราเนี่ยที่เปิดออกมามันกวนกับเสียงไมค์ก็สามารถต่อ Headphone ใช้ซ้อมใช้ร้องได้เลยนะครับและช่องที่3นั่นคือในส่วนของ OTG USB Record นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็น Output นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย TikToker เนี่ยสามารถที่จะต่อช่องนี้นะครับสู่มือถือของคุณนะครับแล้วก็กดอัดกล้องได้เลยเพียงเท่านี้เราก็กลายเป็น TikToker อัดคลิปง่ายๆไม่ต้องตัดต่อได้เลยครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขามีฟีเจอร์อะไรให้เราใช้งานกันบ้างนะครับตัวเครื่องนะครับก็จะมีออโต้จูนนะครับทำหน้าที่ทำให้เสียงเราเนี่ยแม่นขึ้นกับตัวโน้ตต่างๆที่เราได้ร้องออกไปนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี2โหมดนะครับมี Natural Mode นะครับกับ Chromatic Mode นะครับโดย Chromatic เนี่ยจะทำงานแบบแก้เสียงเพี้ยนนะครับแบบถ้าเกิดว่าเพี้ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะชิปให้ตรงโน้ตขึ้นซึ่งเป็นโน้ตที่ใกล้เคียงในขณะที่เราร้องอยู่นะครับโดยปริมาณเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตามความเหมาะสมที่เราต้องการได้เลยครับในขณะที่ตัว Natural Mode นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำงานเหมือนกับ Hard จูนอ่อนๆนะครับซึ่งทุกๆคนก็อาจจะเคยได้ยินอย่างเพลงฮิปฮอปหรือเพลงป๊อปบางเพลงนะครับที่มีการจูนตึงมาประมาณนึงเนี่ยแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับ Hard จูนนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไอเดียเนี้ยไปลองใช้งานกันดูได้ครับได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอนั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องทรมานจะไม่รู้สักนิดเมื่อเดินมาไกลแต่ไม่มีสิทธิ์จะคิดไปเกินกว่านั้นโอ้
จะคิดไปกันกว่านั้นสุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอสุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอแม้ฉันนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผลต่อหัวใจแล้วฉันเองก็พ่ายแพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอสุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอแม้ฉันนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผลต่อหัวใจไม่หายรักเธอได้สักทีต่อมานั่นคือ Effect Harmony ครับซึ่งเขาก็จะมี3โหมดให้เราใช้งานด้วยกันนะครับนั่นก็คือสูงขึ้น3เสียงต่ำลง3เสียงแล้วก็มี Dumping ครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่เสมือนว่ามีนักร้องอีก1คนเนี่ยมาช่วยเราร้องคอรัสนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดเสียงที่มันสูงขึ้นหรือต่ำลงหรือว่าเป็นเสียงเดียวกับเรานะครับเพื่อที่ทำให้มิติของการร้องเนี่ยมันแน่นขึ้นครับเมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวังฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใครฉันไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ฉันจะทำให้เธอนั้นพราวฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันแล้วเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ฉันจะทำให้เธอนั้นพรฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันแล้วเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ฉันจะทำให้เธอนั้นพรเขาก็จะมีตัว Echo นะครับแล้วก็มี Reverb ให้เรานะครับ Echo ก็คือเป็นเสียงที่จะเป็นการสะท้อนตามแบบเป็นก้อนๆนะครับเช่นเราร้องปะมันก็จะมีการเด้งตามมาแบบนี้นะครับแต่ถ้า Reverb เนี่ยเหมือนเสียงที่มันก้องๆนะครับร้องในห้องน้ำในรูมนะครับในฮอลล์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นคนละหน้าที่กับ Echo นะครับ If the world was ending I wanna be next to you If the world was ending I wanna be next to you If the world was ending I wanna be next to you
is true. I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. ซึ่งการคอนโทรลของเอฟเฟกต์ทั้ง 4 ตัวนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเป็น 2 ปุ่มนะครับปุ่มแรกนะครับที่เขียนว่า Pitch เนี่ยก็คือเป็นการควบคุมในส่วนของ Auto Tune กับตัว Harmony ครับซึ่งการเลือกคีย์นะครับเราสามารถที่จะมากดที่ Key Select ตรงนี้ได้เลยแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังร้องเพลงไหนและเป็นเพลงที่ออนบนคีย์อะไรอยู่นะครับสามารถกดเลือกแบบนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาฉลาดมากๆถ้าเกิดว่าใครนะครับต่อเพลงผ่าน aux in นะครับเราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยออโต้คีย์ขึ้นมาให้เราได้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะประมวลผลจากเพลงที่เล่นมานะครับแล้วเขาก็จะ select key ให้เราได้เลยครับซึ่งเขายังจะมีอีก2ปุ่มนะครับด้านล่างนี้เพื่อที่จะทำการเลือกนะครับว่าคีย์ที่เล่นอยู่เนี่ยเป็นคีย์ major หรือ minor นะครับสามารถสวิตช์ตรงนี้ได้ด้วยและนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าใครร้องเพลงที่เป็นเพลงแบบ E flat นะครับหรือว่าจะเป็นเพลง C sharp มีติด flat ติด sharp เนี่ยก็มา select note flat note sharp ตรงนี้ได้อีกเช่นกันครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ตัว auto tune เนี่ยมันมีความแบบจูนหนักๆนะครับเราสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ฟีเจอร์นี้นะครับก็หมุนปิดไปนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยตัว auto tune ก็จะถูกปิดไปนะครับซึ่งการปรับเสียงของ harmony เนี่ยเราสามารถปรับปริมาณความมากน้อยจากหนอบตรงนี้ได้เลยนะครับก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะให้ประสานเสียงหนักๆเยอะๆนะครับก็หมุนเยอะๆได้เลยอยากจะให้บางๆก็ปรับไปทางน้อยๆได้เลยครับหนอบ2ตัวนี้นะครับเราจะสังเกตว่ามันทำการเปิดปิดด้วยปุ่มเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานแค่ฟีเจอร์เดียวก็ให้เราทำการปิด1ฟีเจอร์นั้นไปนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าเราออนแค่ Harmony เท่านั้นครับแล้วก็ที่เขียนว่า Effect ก็คือ Echo กับ Reverb ที่จะถูกเปิดปิดนั่นเองครับซึ่งปริมาณตัว Echo นะครับเราสามารถปรับที่หนอบ Echo แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วจากที่ผมได้ลองก่อนหน้านี้นะก็อาจจะเปิดไม่เยอะมากก็พอนะครับก็เปิดสักประมาณ 9 โมงอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของปริมาณ Reverb ก็สามารถปรับได้ที่หนอบตัวนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า Reverb ที่เขาให้มาเนี่ยเสียงเพราะจริงๆนะครับเปิดประมาณเที่ยงเนี่ยก็ถือว่าอิ่มแล้วครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้เฉพาะ Effect Reverb นะครับก็สามารถปิดหนอบ Echo แบบนี้ไปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ปุ่มนี้ก็จะคุมแค่การเปิดปิดของ Reverb เท่านั้นครับอีก2ปุ่มนะครับที่อยู่ใต้พารามิเตอร์ของ Echo กับ Reverb นะครับนั่นคือไมค์นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นการเร่งสัญญาณเกณฑ์นะครับให้บาลานซ์กับเสียงที่เราร้องออกไปนะครับถ้าเกิดว่าเบาไปดังไปนะครับปรับตรงนี้ได้เลยเนาะอีกปุ่มนึงนะครับนั่นคือ Voice Erase นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีหน้าที่ในการตัดเสียงร้องนะครับจากแทร็กที่เราเปิดผ่านเข้า aux in เข้ามานะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะสวิตช์ปั๊บเสียงร้องหายไปเลยนะครับสามารถทำให้ทุกเพลงเนี่ยกลายเป็นคาราโอเกะให้คุณได้เลยครับและก็2ปุ่มด้านล่างนะครับที่เป็นปุ่มเล็กๆตรงกลางเครื่องเนี่ยก็จะมีตัว anti feedback นะครับสำหรับใครที่อาจจะร้องเพลงอยู่ใกล้ๆมอนิเตอร์นะครับตัวเสียงลำโพงเนี่ยมันก็จะลูปเข้าไมค์นะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดโหมด anti feedback นะครับทำให้เสียงวีดเสียงที่มันแบบหอนนะครับไมค์หอนเนี่ยที่เรารู้จักกันดีเนี่ยจะหายไปโดยเขาสามารถปรับได้ถึง3ระดับของการ anti feedback ได้เลยครับและปุ่มด้านข้างนะครับนั่นก็คือ recorder นะครับตัว recorder เนี่ยบางคนก็อาจจะเอาไว้อัดเป็นร้องยาวๆนะครับแต่ว่าบางคนอยากจะเล่นเป็นลูปตัวนี้ก็สามารถใช้งานเป็นลูปได้ด้วยเช่นกันครับถ้าฉันนั้นขอร้องแล้วเธอจะกลับมาไหมถ้าฉันเป็นอะไรเธอจะยังเป็นห่วงกันหรือเปล่าจะยังคงสนใจกันบ้างไหมฉันไม่ได้ถามเพื่อให้เธอดูเป็นผู้ร้ายจะเคารพทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะต้องเจ็บช้ำเท่าไรก็จะยอมรับความจริงเอาไว้ไม่ต้องฝืนไม่ต้องคืนและไม่ต้องพยายามไม่ต้องรู้สึกว่าผิดที่ต้องเป็นคนตอบคำถามแค่อยากรู้อยากแน่ใจว่าจากนี้ไม่ทางนี้จะคือแหล่งละมาโปรดอย่ามาสงสารอย่าให้ความหวังฉันโปรดเธออย่าเห็นใจหากไม่ต้องการกันโปรดอย่ามาสงสารอย่าให้เขาไว้วันอยากให้เรายังดูด้วยกันโปรดอย่ามาสงสารอย่าให้ความหวังฉันโปรดเธออย่าเห็นใจหากไม่ต้องการกันโปรดอย่าถามว่าตอนนี้ฉันเป็นยังไงถ้าเธอไม่คิดที่จะกลับมาอย่าทำไปเพราะสงสารฉันเลย
จากที่ได้ฟังศิลปินของเราเนี่ยได้ทำการทดสอบเอฟเฟกต์ร้องตัวนี้ไปนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันและก็ตัวคุณภาพของเขาเนี่ยให้มาไม่ขี้เหร่เลยนะครับในราคาเพียง 4,990 เท่านั้นทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ออโต้จูนก็ได้อยากจะร้องแบบแรปเปอร์ยังโอมอะไรแบบนี้นะครับก็ใช้ออโต้จูนได้นะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะร้องเพลงเรารู้สึกว่าร้องคนเดียวเสียงมันไม่เต็มเลยต้องการมีคอรัสก็ใช้ฮาร์โมนีได้นะครับและในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Echo กับ Reverb นะครับก็ต้องบอกว่าเติมสีสันให้กับการร้องของเรานะครับบางคนก็อาจจะไม่เคยได้ลองเอฟเฟกต์ตัวนี้เวลาร้องแค่ไมค์เปล่าๆเพียวๆเนี่ยเสียงมันก็จะแห้งๆอาจจะเงาๆนิดนึงนะครับลองเปิด Echo กับ Reverb ดูนะครับทำให้สีสันของการร้องของคุณเนี่ยมันสนุกยิ่งขึ้นครับและความสามารถเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้จากที่ทุกคนได้ดูการรีวิวเมื่อต้นคลิปไปนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีตัวการตัดเสียงร้องออกนะครับมีการออโต้คีย์ให้นะครับสำหรับการที่แบบเปิดเพลงเข้ามาอยากจะ generate นะครับว่าคีย์นี้เป็นคีย์อะไรเนี่ยตัวเครื่องก็จะประมวลผลให้รวมถึงเขามี anti feedback ใครเล่นสดหน้ามอนิเตอร์อยากจะตัดเสียงหอนของไมค์ออกเนี่ยก็คือกดได้เลยเนาะแล้วก็มีลูปให้เราใช้งานอีกซึ่งบางคนก็อาจจะอยากฟังว่าตัวเองเนี่ยที่ร้องไปมันเป็นยังไงบ้างก็ใช้โหมด record ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ช่องต่อต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีให้เราใช้งานแบบมืออาชีพได้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้เล่นสดได้เลยหรือว่าใครนะครับอยู่ที่หน้าคอมใช้กับคอนเดนเซอร์ก็มี48โวลต์ให้ใช้งานนะครับและช่อง USB Type C เนี่ยก็คือแจ๋วมากๆสาย TikToker เนี่ยผมว่าตัวนี้สำคัญมากๆนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะบันทึกคลิปได้อย่างง่ายๆเลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Audota AVE 100นะครับสามารถติดต่อได้ที่ CT Music Shop ครับผม